V6 ใช่ไหมคะ V6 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 ที่จัดที่หน้าประตูนะคะ เดี๋ยวอาหารเช้าลูกค้าเริ่มทานมาแต่8 โมง 9 โมงเช้าที่หน้าโรงเรียนนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ เริ่ม8 โมงใช่ไหมคะ ค่ะ